สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะวันนี้เราก็ยังอยู่กันที่ประเทศโปแลนด์นะคะเมืองคาโคฟหรือคาเคาส์อันนี้เป็นแม่น้ำวิสตูล่าค่ะเรายืนอยู่บนสะพานนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปที่โบสถ์ทางที่เราเดินผ่านนะคะแต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรไม่ทราบเห็นเขาเปิดอยู่เราก็เลยเดินเข้าไปพอดีตอนที่เราไปนะเป็นวันอาทิตย์พอดีเลยแล้วบาทหลวงท่านเพิ่งทำพิธีเสร็จเพราะมันเป็นเวลาประมาณเกือบเที่ยงแล้วมั้งเขาเสร็จทำเสร็จแล้วเขาเลยมีว่างเราสามารถเข้าไปได้แล้วเราเดินชมสักพักหนึ่งข้างในตกแต่งสวยมากเลยสวยอันนี้เป็นด้านนอกค่ะของโบสถ์เนี้ยค่ะพอเราเดินไปอีกเรื่อยๆเราก็จะไปเจอทาดาปราสาทวาเวลหรือว่าวาเวลคาสเตลวาเวลคาสเซิลเราเดินขึ้นไปทางนี้เลยค่ะนี่เป็นวิวด้านนอกของปราสาทวาเวลนะคะทางมันจะชันๆนิดนึงอันนี้เป็นประตูทางเข้าเมืองเนาะแล้วเราก็จะไปชมวิวกันค่ะอันนี้เป็นด้านฝั่งแม่น้ำนะคะใครทราบบ้างว่าไอ้หน้าต่างที่มันยื่นๆออกมานะเขาเอาไว้ทำอะไรที่บนหอคอยอะค่ะเราไปดูวิวแม่น้ำกันค่ะแม่น้ำเวสตูลาเราเดินวนรอบๆปราสาทก่อนนะคะก่อนที่เราจะเข้าไปเราเดินชมวิวรอบๆมองมาจากปราสาทนะมองไปเห็นตัวเมืองสวยมากวันที่เราไปนี้จะเป็นอากาศร้อนมากเลยนะคะอากาศกำลังดีไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวค่ะเราไปช่วงหน้าร้อนพอดีเลยค่ะแล้วเราก็จะเดินเข้าไปดูข้างในกันนะคะในบริเวณของปราสาทวาเวลเนี่ยเขาจะเวลาเราซื้อตั๋วเข้าไปในแต่ละสถานที่นะเขาจะแยกตั๋วให้เป็นส่วนเราอยากเข้าส่วนไหนเราก็ซื้อตั๋วเฉพาะส่วนนั้นหรือว่าเราจะเข้าทั้งหมดเราก็สามารถซื้อตั๋วเข้าทั้งหมดได้เลยถ้าใครอยากได้ตั๋วฟรีนะมันจะมีวันจันทร์ที่เขาเราสามารถไปที่จะได้ตั๋วฟรีได้ค่ะแต่ว่าตั๋วฟรีนี้เขามีจำกัดนะคะมีประมาณ400-500หรือว่าประมาณนี้ค่ะเราสามารถไปรอแต่เช้าได้นะคะเราจะได้ตั๋วฟรีแต่ถ้าไปวันธรรมดาเราก็เสียเงินแต่ว่ามันไม่ได้เยอะราคาไม่ได้แพงมากเราเดินรอบไปเรื่อยๆคนมานักท่องเที่ยวมาเยอะมากเลยวันที่เราไปเราเลยไม่ได้เข้าไปด้านในนะคะปราสาทวาเวลเนี่ยเป็นที่ประทับของกษัตริย์ของประเทศโปแลนด์เป็นมรดกโลกที่สำคัญมากของประเทศโปแลนด์สร้างมาเมื่อแต่สมัยนานมาแล้วค่ะเป็นพันปีแล้วมั้งแต่ปัจจุบันนี้ก็บางส่วนก็จะเป็นจัดเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วก็ส่วนของอันนี้เป็นโบสถ์เป็นวิหารเป็นทำหลายส่วนพอเราเดินกันเสร็จแล้วเราก็ออกไปเดี๋ยวเราจะไปที่ในเมืองค่ะเพราะเราไม่ได้เข้าไปนะคะ
รอคิวไม่ไหวมันนานมากอากาศร้อนแล้วเลยแวะไปซื้อไอติมกินเลยเจลาโตของเราลองทานของประเทศโปแลนด์ดูนะคะว่าจะอร่อยไหมได้มาแล้วค่ะจริงๆเราอยากได้ก้อนที่มันไม่ใหญ่มากขนาดนี้แต่เขาไม่มีเขาบอกว่าเขามีขนาดนี้อย่างเดียวเลยรู้สึกว่าประมาณคิดว่าประมาณ4-5 ยูโรประมาณเนี้ยค่ะไม่แพงแต่ได้แบบมากเต็มเลยเยอะเลยเราซื้อเป็นชาเขียวกับราสเบอร์รี่เราเดินจากปราสาทวาเวลนะเส้นตรงนี้เลยค่ะถนนเส้นนี้เราก็ไปที่เมืองเก่าได้เลยนะคะถนนเนี้ยเดินตรงไปเลยแล้วก็จะเจอกับเมืองเก่าเลยค่ะเขตเมืองเก่าหรือว่าโอนทาวเป็นย่านที่ว่ามีนักท่องเที่ยวเยอะมากช่วงที่ไปนั้นเป็นซัมเมอร์เนาะอากาศกำลังดีมีนักท่องเที่ยวมาเยอะมากด้านขวามือที่มองเห็นนั้นก็เป็นวิหารเล็กๆนะคะเป็นโบสถ์เล็กๆแล้วที่มองเห็นข้างหน้าโน้นก็จะเป็นตลาดค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในวิหารเล็กๆนี้ว่าเขาเป็นมียังไงมีอะไรบ้างก็เจอเห็นมีคนเขาไปนั่งขอพรอยู่นะคะเขาก็ไปเพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์ด้วยนะเขาก็จะไปทำถ้าคนพุทธก็จะบอกว่าเขาไปทำวัดค่ะเป็นโบสถ์เล็กๆอันนี้เป็นที่กลางใจกลางเมืองของจัตุรัสอะค่ะอาคารข้างหลังนู้นเป็นถ้าเราเดินเข้าไปข้างในนะมันจะเป็นตลาดขายของค่ะเป็นขายของที่ระลึกแล้วก็ขายพวกเสื้อผ้าแล้วก็ถ้วยชามแล้วก็เป็นพวกสร้อยต่างๆอันนี้เป็นเซนต์แมรี่บาซิลิกาคาคอฟเป็นหรือว่าโบสถ์เซนต์แมรี่นะคะอันนี้ทางเข้าประตูข้างหน้าแต่เราไม่ได้เข้าตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วที่อยู่ทางอาคารสีขาวๆที่อยู่ทางขวามือนะคะเดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วกันนะคะที่เห็นเป็นประตูนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วกันนี่ตั๋วถ้าผู้สูงอายุ60 ปีขึ้นไปจ่าย10สวอตตี้นะคะแล้วถ้านักท่องเที่ยวปกติราคาปกติก็จ่าย18สวอตตี้เขาให้สิทธิคนที่โปแลนด์เนี่ยถ้าอายุ60ขึ้นไปเขาถือว่าเป็นผู้สูงอายุแล้วก็ได้ลดราคาอันนี้เป็นโมเดลของมหาวิหารเซนต์แมรี่นะคะเราซื้อตั๋วเข้าไปแล้วเราก็เข้าไปข้างในค่ะเราสามารถเข้าได้อีกประตูนึงนะคะไม่ใช่ประตูที่คนมารอกันเมื่อกี้นะคะเราเข้าอีกส่วนหนึ่งประตูข้างๆนี้ได้เลยเพราะเราซื้อตั๋วเราก็เดินเข้าประตูนี้ได้เลยตอนที่เราเข้าไปนะมันจะเป็นประมาณจะ2 โมงจะบ่าย2 โมงของวันอาทิตย์อะค่ะข้างในอยากจะบอกว่าสวยมากเลยมีตกแต่งสวยงามมากแล้วเซนต์แมรี่เนี่ยนะคะเขาเป็นมรดกโลกด้วยนะคะในปี1978ค่ะสวยงามอยากจะบอกว่าสวยงามอลังการมากทั้งบนหลังคาแล้วก็ฝ้าเพดานเขาเรียกอะไรอะหลังคาตกแต่งสวยงามเป็นสถาปัตยกรรมของโกธิกของโปแลนด์ที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งมีความสูง80 เมตรนะคะสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยศตวรรษที่14เป็นโบสถ์อิฐกอธิกที่อยู่ตัดกับจัตุรัสหลัก
ตลาดหลักในคาโคฟค่ะแต่ว่ารากฐานเดิมนั้นมันมีตั้งแต่ศตวรรษที่13แล้วแต่ว่าเขามาก่อสร้างเมื่อสมัยศตวรรษที่14เราเข้าไปแล้วก็เขาก็มีนักท่องเที่ยวรออยู่ก่อนแล้วตอนแรกเราสงสัยนะว่าเขานั่งรออะไรกันทุกคนก็อยู่กันด้วยความเงียบๆคุยกันเบาๆเราก็ไปยืนรอไปยืนกับเขาเหมือนกันเราก็ไปนั่งไปยืนรอว่าเขาจะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะเราก็ไปยืนสงบเงียบๆเพราะว่าเขาไม่ได้ให้ใช้เสียงนะเราก็ดูชมความสวยงามไปเรื่อยๆแต่ว่าตอนนั้นเราเห็นแม่ชีเดินไปแม่ชีของศาสนาคริสต์นะคะเขาเดินไปข้างหน้าแล้วเขาถืออะไรไม้ยาวๆไปอันนึงเหล็กหรือว่าอะไรสักอย่างเราก็มองตามเขาไปแล้วเขาก็เดินไปก็สงสัยอยู่นะว่าเขาจะทำอะไรนะเพราะว่าทุกคนเหมือนเขารออยู่เราก็ไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยนี่ค่ะแม่ชีเขาไปเปิดประตูเปิดหน้าต่างนี้อยากจะบอกว่าสวยเซอร์ไพรส์มากเลยเราสามารถถ่ายรูปได้นะคะเราสามารถถ่ายวิดีโอได้เพราะว่าถามเขาแล้วถามเจ้าหน้าที่ที่ไปซื้อตั๋วค่ะเขาบอกว่าสามารถถ่ายได้เป็นนาทีที่แบบประทับใจมากๆได้เห็นภาพนี้ขนลุกเลยค่ะอยากจะบอกว่าซาบซึ้งมากเลยเราได้เห็นตอนที่เขาเปิดหน้าต่างตรงเนี้ยตกตะลึงในความงามสวยงามจริงๆเราไม่ค่อยเข้าใจในหลักศาสนาคริสต์หรือว่าเท่าไหร่นักแต่ว่าชื่นชมในความสวยงามของเขามากแล้วก็เป็นมหาวิหารเซนต์แมรี่นะที่ทำให้ฉันนะอยากจะไปเยือนคาโคฟโปแลนด์แห่งนี้ค่ะได้รับแรงบันดาลใจจากโบสถ์นี้เลยอยากจะไปมากเพราะคือได้เห็นแล้วก็อยากจะไปข้างในเราสามารถเข้าไปได้แล้วก็สามารถถ่ายรูปได้ถ่ายวิดีโอได้ถามเขาแล้วว่าเราต้องจ่ายไหมตอนที่เราไปซื้อตั๋วนะคะเขาบอกว่าไม่ต้องจ่ายไม่ต้องจ่ายเพิ่มรู้สึกดีใจมากขนลุกขนพองหมดเลยที่ได้เห็นเลยอยู่ชื่นชมความงามข้างในอยากจะบอกว่าอลังการมากหัวฟูอันนี้คือทางออกนะคะพอเราเข้าเสร็จแล้วเราก็ออกมาทางนี้แล้วก็มาเดินในบริเวณลานกว้างๆนี้มีนกพิราบเยอะแยะมากแต่เขาเขียนไว้นะคะว่าเราดูในเว็บไซต์อะค่ะเขาบอกว่าไม่แนะนำให้อาหารนกพิราบไม่ดีค่ะเขาบอกว่าไม่ควรจะให้อาหารนกแต่ก็เห็นมีคนเอาให้อยู่นะคะแต่อยากจะบอกว่านกเยอะมากแล้วเราเดินเข้าไปในตลาดค่ะตลาดขายสินค้าของที่ระลึกต่างๆตอนที่เราลง
เครื่องบินจากสนามบินตอนที่เรามาที่ในเมืองค่ะเขานะคะเรามารถไฟซึ่งค่ารถไฟก็ไม่แพงนะคะรถไฟเนี่ยเราสามารถจ่ายบนรถไฟได้นะคะถ้าเราซื้อตั๋วไม่ทันเราก็จ่ายข้างบนรถได้ค่ะ2 คนก็ไม่ถึง30 สวาตี้นะคะ2 คนนะคะ28 สวาตี้แล้วข้างในเมืองนี้ก็มีรถม้าให้นั่งด้วยนะคะอันนี้เป็นเซนต์ฟลอเรียนเกตนะคะเป็นประตูเมืองค่ะที่ยังเหลืออยู่ประตูเมืองนี่เราสามารถขึ้นไปได้นะคะถ้าใครมีคาร์คาสพาสก็สามารถใช้ตั๋วนี้ขึ้นไปได้นะคะถ้าใครซื้อตั๋วอันนี้เป็นโมเดลของเมืองค่ะเราออกมาข้างนอกนะคะแล้วนี้เป็นป้อมปราการของคาร์คาสค่ะเป็นป้อมปราการที่เหลืออยู่ป้อมเนื้อเดียวแล้วก็เขาเปิดให้เข้าชมได้นะคะอันนี้เราพอเสร็จเราก็เหนื่อยเราก็ไปกินไปนั่งทานก๋วยเตี๋ยวกันแล้วก็หลังจากนั้นเราก็เก็บกระเป๋ากลับบ้านค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ